สวัสดีครับวันนี้มาตกปลาครับคลองตรงน้ำครับบรรยากาศดีเลยเป็นมหาสมแย่เพิ่นเหงื่อเบิดพอดีเดินไปไหนมานี่เร็วเดินไปมั่วสิมองไหมอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวปลาติดต้องค่อยเอาขึ้นนะเดี๋ยวปลาติดเสร็จเราค่อยเอาขึ้นนะครับอย่าเพิ่งสิโอ้ยอย่าเพิ่งเลยอันอย่าพึ่งปลาไม่มาฮะปลาไม่มาไม่มานะไบอันทำอย่างนี้ก็ไม่มาแล้วไม่มาอ่ะวิ่งเล่นสิลูกเปิดไม่ได้ข้างนั้นนะอย่าไปดึงสิรู้ว่ามือดังอย่าไปดึงอยู่โอ้เส้นเสียกวางแล้วเอาแล้วครับแขนมันหายไปไหนเนี่ยแขนมันไม่ถึงแขนเลยอีอ้าววันนี่นะนั่นทำไมไม่อย่าไปกดตรงนั้นแบตจะหมดหมดไหนน้องออกไปเลยน้องเอาอะไรดักปูนะเอาดักเปิดดูนะเอาไม่รู้ลุกขึ้นก่อน
ฮะเราวิ่งได้ไหมวิ่งได้แม่เยอะไปแล้วแม่แม่ครับแล้วไปกูไม่ได้แต่อะไรแม่ได้ยังเพื่อน อ้นขึ้นแล้วเดินมาอีกแล้วพอขึ้นรถทำมาอย่างไรขึ้นรถขึ้นรถไปเลย เ
ดีครับตอนนี้ฝนลิ่นครับตอนนี้โอ้ยเนาะมากินเลยตอนนี้ฝนลิ่นๆไม่แบบที่ว่าเนี่ยฝนลิ่นครับตอนนี้ฝนขึ้นรถแล้วตรงนี้แล้วนี่ก่อนน้ำลงต่อดูตัวเงียบกิ๊บเลยตึกมันตักเลยคือรอบแรกได้หนักขึ้นแล้วมันจะคนเยอะมากเลยครับมันเนี่ยรับนะครับถ้าจะฟังผมเบ็ดคือละท่านใดว่าแต่กำลังถือคนเงินมีบานดีๆมาออกมาหนีออกมาที่กันขายแข่งกันสามน้ำบริการให้คนนะครับหรือต้องบริการให้กล่องเงียบดีๆ ยานโควิดนี้ลงทะเลวันหรือว่ามันเงียบธรรมดาเงียบจริงๆตึกๆนี่ว่ามันล่มแล้วนี่โมเมนต์ในตาขอบมันไม่มีบรรยากาศตอนเสาในที่ห้องน้ำนะมาห้องน้ำมันตกหลายครับ2 3 ทางมีตะลุกมีตะคนเต็มเลยมีตะมือตกปลาแต่มาตกบอลครับธรรมชาติเอาไปดีมันความเจริญของมันนี่ผมว่าสิตกไปอยู่ว่าครับเจริญมากเลยครับรอบมันเพียว่ามันสิหามันสิคือเก่าบ่เอาไปรอบนี้เท่าไหร่เนาะมันก็กำลังเจริญเข้ามาแล้วเราต้องจะตกน้ำตื้นว่าน้ำสาดน้ำไหลตลอดไม่จำสูบน้ำมันเลยเงียบแห้งบรรยากาศดีมีตกภูเขาบ้านมีบานครับสภาแล้วเดี๋ยวเขามารอดุนนะครับว่ามันนี่สิมานบ่เดี๋ยวเอาตัวลบฝนกันนะครับจะลบนี่ครับกล้องมันสีตากฝนเนาะแล้วครับปลาติดเดียวในไทยบางนี้นะครับ
อยแล้วคนตกมันก็เปียกคนบ่แห้งหรอกเพราะว่าชื้นครับชื้นแห้งตอนนี้แล้วอีกนิดหน่อยครับเดี๋ยวกลับเลยครับฟ้ามันคงดีกว่านะครับใส่นี่นะครับบ่มีหมองเข็มกินได้เบิดโตใส่นี่นะครับกินได้เบิดโตได้เบิดโตได้เลยหน่อยแห้งเอา10 ปอยนะครับตัวหน่อยเนาะปอยดิชุบลงน้ำไปแล้วใส่หน่อย เดี๋ยวมารอบมึงจะทำว่าสิเป็นยังไงอีกครับหมานบอกมึง
น้ำครับใส่ประมาณนี้ใหญ่กว่าบึงหันอยู่คือว่าใส่ครับคือว่ามาแล้วต้องหาเรือครับข้างเรือโดยสองทางออก
เลยนะเพื่อนมาเป็นไรแล้วคนหยุดแล้วนะครับคนหยุดแล้วแม่ ใส่ไงเลย3 ตัวนะครับเขาทำจากปล่อยนะครับมีโซนมันเนาะ อาปาครั ปล่อย บ แล้วครับ2 ตัวปล่อยลงน้ำแล้ว อาปาครับ ครับผม น้อยอยากกินปลา งั้นไม่กินหรอก น้อยอยากกินที่ บรรยากาศดีที่ว่าทีเดียวได้ครับแต่ยังไหลโอ้อากาศดีขึ้นอากาศนอนนานะครับแบบนี้คนถึงตกเศร้าในเวลากลับบ้านนะครับ เป็นไร โอเคครับมื้อนี้ก็จบแล้วนะครับปล่อยปลาเรียบร้อยแล้วมันบริติดตะขอนะครับมันติดตะไคร้ ปลาแบบปลา บริเก็บบริยังเขาก็เลยปล่อยไปเลยครับบรรยากาศดีครับโอเคครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดี